สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาสวัสดีครับสวัสดีครับมาโหไม่ได้สตรีมโคตรหลายวันเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีครับผมโอเคโบ๊ะบะชุบสวัสดีครับแม่สวัสดีใครขออภัยด้วยมานี่เลยชุดนี้วันนี้ชุดนี้โอ้โหมาครับไหนอ่ะแป๊บหนึ่งเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับชึบสวัสดีครับจานดีครับผมสวัสดีคุณสวารุโดสวัสดีครับผมโอ้โหไม่ได้มาหลายวันจัดไม่ได้มาหลายวันจัดนะสวัสดีครับสวัสดีครับมาทักทายกันหน่อยละนี่เลยและนี่ก็คือนะครับผมทีมที่แบบหมายมั่นปั้นมือมามันคือทีมที่แบบว่าแอบไปปั้นมานะครับแล้วก็นี่คือทีมหลักล่าสุดที่แบบน่าจะโอเคนะแผนก็แผนใหม่ที่ไปเจอมาทีมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับทีมอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยเผื่อใครถามนะครับไม่ต้องตอบอีกไงจะได้ดูไปเลยนะครับมาที่เบสทีมนี่นะแผนนี้นะแต่ต้องไปลองเองนะครับว่าเข้ามือหรือว่าชอบหรือเปล่าผมก็ได้แค่แนะนำมาแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่อเมริกาใต้นะครับอเมริกาใต้แล้วไปไหนต่อหรอวะเดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็อันไหนเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยผมลืมว่ะเดี๋ยวมันอยู่ไหนเหรอวะทีมนั้นเอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนก็ขอบคุณติดตามด้วยขอบคุณมนเอ้ยมันอยู่ไหนเหรอวะขอวิธีอัพปีเตอร์ใช่ไหมขึ้นโอ้โหยิงไม่เป็นวะน้องแป๊บนึงมันอยู่ไหนเหรอวะแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนเหรอวะเอ้าโอ้โห OBS แดงอีกโอ้โหสวัสดีไผ่ครับผมจบแล้วหาไม่เจอแล้ว OBS แดงอีกโอ้โหเนี่ยคนมันกลับมาสตรีมมาคิดดูดิเน็ตพังอีกขอบคุณไลค์ด้วยครับปีเตอร์ชไมเคิลเนาะได้ปีเตอร์ชไมเคิลอัพออโต้ไปเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะปีเตอร์ชไมเคิลเนาะอยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่ตัวนี้ใช่ไหมปีเตอร์ชไมเคิลชไมพรผมหาทีมไม่เจอแล้ววะ4088นะครับแบบนี้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีบิ๊กไบท์ด้วยโอ้โหรูปโปรไฟล์เทสจัดสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีธนวัฒน์ด้วยดินปะเนี่ยสมัครซัพพอร์เตอร์หรือว่าส่งแนวโดนกันได้นะครับมาไม่ได้เล่นอย่างนานเลยนี่เลยคือทีม4132ไซเบอรี่ขวาเบคแฮมแค่นั้นแหละนะครับไซโรเบอร์สันขวาอาโนมาใครอยากเล่นเข้ามาโหลดอยากเล่นแล้วเด้อมาดีครับพี่ชายใหญ่ไอ้ดินแน่นอนพิมพ์อย่างนี้ไอ้ดินแน่นอนสวัสดีครับน้องเลิฟสวัสดีครับมาครับผมเนี่ยผมเก็บสถิติอยู่ป่าวะยังไม่แพ้ใครนะ5เกม9วันที่แล้วนะครับเพิ่งกลับมาสตรีมเข้ามาเลยครับเราเน้นเก็บเกมไว้กันมายาวสวัสดีครับเดือนนี้ตั้งเป้าไว้100เกมนี่ผ่านมันจะครึ่งเดือนแล้วนะครับเพิ่งจะได้5เกมสุดจัดประหลัดบอกขอบคุณติดตามนี่ครับสุดจริงๆสวัสดีครับสวัสดีจานก๊อฟด้วยยิงครึ่งสนามยิงไม่เป็นน้องชายยิงไม่เป็นครับรหัสพี่ก็เกินไปน้องชายไผ่เหรอมาลุยสวัสดีครับขอหน่อยเถอะวะมา9วันที่ห่างหายไปเล่นน็อกบาร์102ไม่มีว่ะคุณไม้นี่มันลอนโซบอลไหมเนี่ยรูปโปรไฟล์ลอนโซบอลปะ
ขอบคุณติดตามครับผมมาไหมผมว่าแตกก็เกมนี้แหละนะครับกลับมาเนี่ยน่าจะหนึ่งแพ้เลยแหละดูทรงมาครับแป๊บเสือบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าดีครับสวัสดีพี่รักด้วยสวัสดีอาแบมึงเฮ้ยอาแบมิงโอ้โห thank you ขอบคุณไลค์ครับโอ้โหทีมมันก็ตึงอีกแล้วอ่ะไพ่มันก็ตึงอีกแล้วอ่ะทีมอ่ะโอ้โหแต่ละตัว100ทุกตัวเลยมั้งเนี่ยตัวจริงอ่ะโอ้โหเกินไปเปล่าทีมอย่างนี้อยากเจอตึงเกินมาสมัครซัพพอร์เตอร์สนับสนุนเพจได้นะครับผมขอบคุณมากมาดิมาผมจะตั้งใจเล่นเลยขอบคุณไลค์ด้วยโคเลอร์มงผมไม่ชอบอ่ะโคเลอร์กินยันโคเลอร์ใช่ไหมใครมีบ้างวะอยากเจอเข้าห้องไม้ทันดิไปก่อนละเฮ้ยถ้าถึงมาไม่อ่านเม้นใครขออภัยครับแต่ว่าโดเนทมีเสียงสิริอ่าน5 บาทขึ้นจอสนับสนุนกันได้ขายของก่อนเว้ยใจเย็นดิ5-1-0เรียบร้อยลงเรียนจีนไปเกมแรกก็แตกนะดีครับสวัสดีน้องปานวิทย์ด้วยสวัสดีครับเกมแรกก็ไปซะแล้วยังไม่ทันนะทำอะไรเลยเนี่ยไม่เล่นดินน้องเล่นอันนี้ดิวะโอ้โหมาก็แพ้ซะแล้วเหรอวะเนี่ยให้มันได้อย่างนี้ดีวะเพื่อนเล่นด้วยทำไงยังเข้าเลยนิกน้องชายไปหรือไม่ก็สมัครซัพพอร์เตอร์สนับสนุนช่องได้ครับน้องเฮ้ยผมว่า2-0ว่ะอะไรมันจะไก่ขนาดนี้วะเนี่ยกลับมาเล่นเนี่ยเฮ้ยโอ้ไก่เกินไปครับเฮ้ยโอ้โหถ้าเกี่ยวกลับมาได้นะเมื่อกี้นะขอบคุณติดตามนะครับช่างยนต์กับโจโฉขอบคุณติดตามครับแป๊บนึงอย่าเพิ่งเล่นนะมันดิเทียนี่หายไปแล้วโรเบอร์สันนี่ครบเครื่องชอบรอโรเบอร์สัน100เนี่ยจะมีโอกาสไหมJapan clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. มาโดนดิโอ้โหเฮ้ยอายุส่งอย่างนี้ไปแล้วครับอีกทีตบคืนยิงโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวพี่เกินไปโอ้โหคนมันจะเฟี้ยวแตก1เฉยโอ้โหถ้าเมื่อกี้หักขวาได้ยิงนะน่าจะหายวะเสา2อะไปไปก่อนนะครับนี่ตัวในตัวอุ๊ดไม่สวิตตัวให้ผมเลยว่ะขอบคุณเกิดมาลืมตาเล่นเปสด้วยติดตามโอ้โหลูกส้มหล่นแท้เฮ้ยขอเสมอได้ปะThey've got to make this nice and quick. นายก่อนครับเล่นกัน2 คนเล่นฟิโก้ก็ไม่มีขออภัยในลีลาที่ไม่มีด้วยหรือฟิโก้ตัวตอนเปิดฟรีไม่มีว่ะไม่ได้ว่ะเปิดฟรีอ่ะ
And that'll be the last สวัส act ดี of ครั the บ first ที half. คุณบาสชล So บุ the รี end of the ยา first นโค half, เลอ both ร์ teams have อา had จาร their ย์โอ้ moments. โห There's ไม่ been ช no อบอ่ะ shortage of talking ไม่ points, ชอบอ่ะ but there has been ทีม just one goal. ทีมเนาะ And that is the state of it at the break. ไม่ 1-0. ชอบอ่ะยานโคเลอร์ Not the most convincing of displays. They can certainly do much ตัว better เนี่ย than มี this. อยู่ They แค่ want นี้ to ก็ keep ไม่รู้ things จะเล่น simple, หมดไหม build เนี่ up ย their ตอนนี้ confidence, and not rush ลู into มินิกี้ mistakes. ยืนคู่กับฟานบาเทนซุปเปอร์ซับโอ้โหเน็ตแดงอีกโอ้โหคนมันจะสลัมหน้า Belgium need to get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution. Thank you, I think the more experienced players สวัส can ดีคุณนาย oversee ด้ว that. ยนายใหม่เล่นด้วยรอแย่งเข้าเลยครับ Makaleli. มาดีครับสวัสดีจานเต้ Passing is crisp and sharp. Steered out Ôi, wide, nhiều, but nhiều, he ôi, won't sao reach không? that one. โอ้โห Well, จ่าย there โง่ is อี a กแล้ว look เรา that says it all. ก็เห็นอยู่ Piercing เนี่ย stare. ยั Well, งจะ that's ไปเล่น down to a simple miscalculation. Oh, No more, no less. ส่วนดีครับส่วนดีครับส่วนดีครับโอ้โห He เบค cuts แฮม out the supply. โลพาเท่าไหร่วะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยได้อยู่ That นะ pass isn't the best. ไปก่อนครับ Maldini. ไปก่อนครับสวยจ้า Rummenigge. ลูมมินิกาลูมมินิ That's กา been intercepted. ลูมมินิกา Now who's going to be first to this? จัดไม่ฟาวเลยเหรอไม่ฟาวเลยเลยจบจัดต That's ลาด what ร has อ to be done now. No question about it. This is a really front-footed หนึ่ approach. งก็ You ยัง know, ดี the interest value in this game might just take off from here. หนึ่งก็ได้ตัวในเป็นไงล่ะ And here's Van Mali. Basten. Now it's มาดิ Ribery. He's หักเข้าขวา shifting แล้วก็ through ปั่น the deep one. นี่ไง It's in. มา Belgiumยืด are ไป back in business. ยืดมาดิขอยืดหน่อยละกัน That is just remarkable. Ribery. The amount of bend he got on โอ้โห that. นี่ไม่ได้ You ดู know, ด้วย I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey. มีการแก้เกมเกิดขึ้นมาดิขอบคุณไลค์ครับฟองริเบรี่ไม่ทำให้ผิดหวังกดไปเพื่อไรพ่ายยังคงอยู่ขอบคุณตามครับมาฝากขอใจให้ด้วยดื้อมาครับ So time for change. Mama. And this one has been on the cards for a little while. ได้ต่อ Well, นะ he's going to inject ได้ it. ต่อ Oh, he's taken out. That'll be a foul. ได้ฟาวไป No messing about. It is red. เฮ้ยโอ้โหเรดการ์ดครับผ Well, ม there may be some scope for debate over พี่ the จัดอีพิกแพ็ seriousness ค of นี้ the ยังไม่ชอบ offence, เลยครับ but อีพิกแพ็ค none นี้สวัส over ดี its ครับเป็นดูไรมอน repercussions. They'll have to ไม่ see ชอบ out เลย the ครับ rest อี of พิก the แพ็คนี้ game with 10 men. บังโมไปแล้ว1แดงอุ้ยโอ้โหโอ้โหเบคแฮม2 ดอกติดโอกาสมาว่ะ Makaleli. โอกาสมาว่ะ Belgium do Right. have options available on the bench if they want to Right, go right. that way. ไปกันครับ Oh, now here's an Oh, interesting Marky. matchup. โอ้โหถ้าได้จ่ายเมื่อกี้นี่คือได้ลุ้นเลยอะเขาจะย้อนไปฝั่งนู้นมันโดนแดงไงไป Looking for options for movement. There's no flag. แล้วก็ Great เรียบร้อยลุมมินิเก้วันนี้แพ้ยังเลยจานเต้แมตช์อัพไม่เก่งฟรีสไตล์เล่นได้ไหมครับโอ้โหเล่นไปเถอะครับผมเล่นให้สนุกดีกว่าเล่นให้สนุกดีกว่าผมว่าเชอ Well, รี่ we've อย่าไป seen ซี the hunger เรียส to ค win รับ it ผม back and the focus to make it count. เอา A แล้ว very ครับ tasty เอาแล้วค combination. รับลุ่มมินิเกย์ลุ่มมินิเกย์มันต้องอย่างนี้ดิวะคือผมกดพื้นมาดิครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนเกมอีกเว้ยวันนี้ซับมันหายไปไหนบอกว่ากลับมาสตรีมแล้วซับพอดหายไปไหนเบิร์ดหายไปไหนเบิร์ดขอบคุณไลค์ด้วยครับโอ้โหขอบคุณไลค์ด้วยนะมาเฮ้ยเราจะยืดไร้พ่ายไปอีกเกมเหรอวะถามจริงนี่ครับสวัสดีจันรักด้วยสวัสดีครับผมถามจริง6 เกมแล้วนะนี่
นี่กลับมาเล่นกันรอบ9 วันเลยนะ Time เว้ for a ย change in personnel. So we have a breakthrough. Now โอ้ how เรีย things บร้อย develop อีก from here. โอ้ล้ำหน้า This is the perfect example of how to play with a man Top. advantage. Move the opposition from side to side, wear them down, 2-1 ไป deserve goal. ไม่ 2-1 ก็ 2-2 ได้นะขอบคุณไลค์ครับ Just 5 minutes left. It is just a question of ไป running แล้วครับ down the ช่วง clock นี้ now. นี่ He's ไง got away. เสา 2เจอกันเพื่อนมาเทน Up to ฝัง ฝัง อย่างนี้เขาเรียกฝังไม่นานครับผม แต่ไม่ล็อกให้ดื้อ looking safe. ซุปเปอร์ซับทำงานทั้งคู่ ทั้งรุมทั้งบา What ส a great header. Got plenty on that. I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch. It was fully deserved. He gave it everything he had. เจอเบลเยียมเข้าไปขอบคุณไลค์ครับฝากเคาะเยอะๆนะครับผมใจ thank you ครับโอ้โหนี่ย้อยๆแล้วมันซุปเปอร์ซับไงสวัสดีน้องนิวเล่นเปล่าเกมหน้าเลยน้องนิวเล่นเปล่าซัพพอร์ตของพี่ Belgium could not have picked a better time to snatch a 2-goal lead. Is there still time for a response? ไม่เข้าใจกัน Well, that's a really bitter blow. I think it's going to be very hard for them to fight. He's left his man. รุมหักเข้าในโอ้โห Way แล้ว through, so back it comes. แล้วไปติดเล่นท่าลุมนี้ Filippo Inzaghi. ส่งคือ Interesting ball. คือส่งดีๆไม่ได้วะทำไมต้องตอกส้มๆวะ And that's that. ขอบคุณส What's เป a คโอ้โห match? What a เน็ตแดงอีก comeback. แล้ว That is how to respond to เน็ตแดง adversity. อีกแล้ว Truly deserving winners. Oh. Ribery taking in the accolades, having been named man of the match, and deservedly so. Well, how will we look back on that? A tame first Sadi, half when bet. a turnaround wasn't looking Oh, good, and an Steam excellent home, second Steam when they hang found home. more than enough to do the job. Great comeback. ให้มันได้อย่างนี้ดิ So just time for me to say thanks to จีครับ Jim ผม for ไปมา his นิ้วเข้า wisdom มาเลยน้อง and to wish you. ไปสตรีมพังหมดโอ้โหฝนก็ตกจริงๆมรสุมเนี่ย4 วันแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมรสุมขอบคุณว่ะขอบคุณจริงๆจีครับเน็ตแดงกลับมาสตรีมโคตรมีกำลังใจสตรีมเลยว่ะอุ้ยไผ่มันแรง 9,000 แล้วเนี่ยเล่นแรงบ่อยแล้วเนี่ยมาน้องนิวเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มสถิติก่อนชนะ4ไปโอ้โหชนะ4ไปแล้วอะมันต้องอย่างนี้ครับฟอร์มมันต้องแบบนี้บอกตรงมาครับใครอยากเล่นเข้ามาเลยแต่ให้ซัพพอร์ตก่อนเกมนี้พี่ครับแผน4-4-2 ไหนอะ4-4-2 ไหนครับ4-4-2อาเจนไหมลองดูไหม4-4-2อาเจนยังอยู่ไหมชอบอยู่นะใกล้จะดี1แล้วเอ้ยเดี๋ยวคืนนี้พี่ทำคลิปสอบขึ้นดี2ก่อนเล่นไว้ไปทีละนิดสวยใจดี1แล้วอีกกี่เกมเดี๋ยวตามไปดี1เดี๋ยวตามไปจ้าสวัสดีครับสวัสดีคุณน็อตด้วยจันน็อตอนาวินสวัสดีครับผมขอบคุณติดตามครับมาแรมโอ้โหซาดิโอมาเน่ยืนหน้าบาเรซี่ตัวเดิมเซดอฟเอาเรื่องว่ะมาครับเน็ตแดงสังเกตได้เลยนะครับวันนี้โคตรดีใจเลยว่ะอะไรจะขนาดนั้นไม่ไลฟ์มา9 วันแล้วน็อต9 วันแล้วนี่กลับมาไลฟ์แล้วว่างแล้วผมว่าจะจัดสัก 3,000 ทองพี่ว่าอีพิกออกสักตัวไหมวะโอ้โหถามผมอ่ะไม่รู้ว่ะต้องลองว่ะใช่ไหมอยากรู้ว่ามันออกไม่ออกก็ต้องลองว่ะแมว
จริง Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game. โอ้จ่ายลูกดี And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely perfect for a game of this nature. ฟับ We have already started here. ปล่อยไหลอย่างนี้สวยดิ Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him pass. ฟับ David Villa. หลอกจะหลอกคู่เป๊ะก่อนดีชูมืออย่างนั้นก็มานับหนึ่งดิโอ้ Not so much sophistication as pockettness and sheer bloody-mindedness. Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb. รวมไปดีย่างnumber 77ผมสามพอไม่ออกเลย It's so often the case with goal scorers, little influence and all of a sudden bang. โอ้โหก็เห็นอยู่นี่มันเอาไปจ่ายอย่างนั้นฟับ David Villa นี่จ่ายสวยแล้ว Passes coming off in quick succession here. เสาสอง Now here's the delivery. That's a good cross in. อยากได้ยันโคเลอร์โอ้โหแต่มันก็ต้องลุ้นก่อนนะเอาจริงอยากได้ต้องร้อง Belgium with the corner. There มัน first. ก็ต้องร้องไม่ร้องไม่รู้ Ribery with the short one. แล้วก็ย้อนมา Rudiger is there and he can get that clear. ได้อยู่ And now a sudden chance to counter. It's a pretty loose ส่งอย่าง pass. เบา Now it's Mane. แจ๋ว Fiddles it through. Mane. ถึงดิครับ He's looking to set free a runner. Oh, that's a key interception. โอ้โหปล่อยไหล And it's Seedorf. And here's งานแก้แล้ว De Bruyne. งานแก้อีกแล้วอยากเล่นด้วยเย่งข้าเลยน้องชุย And he's there to retrieve it. ไป Van Nistelrooy. โอ้โหเกอร์ดักดีจัดดักมา Nedved. Nesta calmly anticipates. เอาแล้วครับทุกหนึ่ง Now แบบ it's นี้แหละ Mane. ช็อตนี้แหละเรียบร้อยมา And the first half is done. Steady, รักษา solid, ระยะไว้ and อยู่ for now, where they want to be. Just โอ้โห one มัน goal, แดงนะ and they โอ have เค it. รู้เรื่องวัน Good นี้ effort from นะครับ both sides. ก็คือคนนี้มาแนว It เปิ is ด 1-0. I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline. They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job. Belgium head into the dressing room pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to เพ come ราะว่าสไตล์ during เรา the เป็นควิก break. เคาน์เตอร์ไม่ว่าจับลงแผ่นไหนควิกเคาน์เตอร์หมดอ่ะเล่นบอลไวนะบิดกี่วันอ่ะโอ้โห9 วันอ่ะดา9 วันอ่ะหายไป9 วันอ่ะกลับมาวันนี้เน็ตแดง3 รอบแล้วดูดิกลับมาสตรีมเน็ตแดง3 รอบแล้วอะคือถ้ารอบ4นี้ก็คือไปแล้วนะบอกเลยลงเลยถ้ามาอีกรอบนึง There's the start of the second half. หยาบเกินคนกำลังจะแบบ Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it. สวย They could even try to spoil it from here. We'll see. จองเท่าเดิมปีศาจจานอยากเจอเหรอผมไม่เล่นมา9 วันนะเว้ย จะมาตบผมเลยเหรอผมไม่เล่นมา9 วันนะ And it's De Bruyne. Passing is crisp and sharp. อุ้ยและดูสถิติด้วยยังไม่แพ้ใคร
Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up. อย่างเลยโอ้โหใจอย่างนี้ใจอย่างนี้ดีมาโกเมื่อคืนได้ข่าวยิงสวยจัง And again they run up against stubborn defending. Yeah, they were looking for a counter attack. ไปแล้วครับ Good spot, he's seen the run. ย้อย Oh, that's a fine interception. มันย้อยยังไงวะ Away from immediate danger. ฟับ David Villa แทงช่องนั้น looking for แล้ว options for โอ้โห movement. Oh, well played, well played. เก่งขึ้นแล้วใช่เหรอแต่เราไม่เจอกันนาน That จริ was ง very necessary. ไม่เจอกันนานจริง Threads one in. สวย Challenge just a bit on the firm side. ไป And it's Beckham. มาอุ้ย Oh, it's come loose. ไรขาด Driving on and making good progress. เอา Aims บัน beyond เทิ the ง defence. เป็นซี่ He's ไวด้วย shifting ตัว through นี้ the gears here. Can he put it away? แต่มันกินปิติเช็คไม่ลงไง And that would have been some บิด goal. ยาวเลย Messi ผมติด just แล้ว backs ลูบิ himself นีอาร์100คูณ every time. 199 Give him a challenge, ผม and ว่า he เอาปืน rises เข้า to มือ it. ก่อนถ้ามี3ตัวนะไม่ต้องคิดเยอะลองไปก่อนครับอ่ะมาแกะเน็ตมันสุดตีจริงเน็ตผมเนี่ย Gets his pass away. ถึง Germany are definitely going about this the right way. โอ้โห They're coming ให้ again ลองก่อนแต่ and again. ลูบินีอา Well, ร์ the นี่ต้องยื question น now is ชอบ whether ดี they can สเต็ปมัน sustain สวย it. นึงไปเดี๋ยว They need to play this quicker in transitions Right, like this. อุ้ย Now อุ้ย who's เดี๋ยววัด going to be เดี๋ยววัด first to โอ้โห this? They may end up with some regret with this tactic, Right, but you yeah. have to admire their commitment to goals. มา He is just caressing the ball. มีเสียงเข้าซ้าย And he's had a สวย hit. Decent Goal, enough man. try. สุดจริงมันเนี่ย Very สุดจริงมัน speculative with little threat, if any, for the keeper. ไม่มีอะไรจะสุดเท่ากับอินเทอร์เน็ตแล้วขอบคุณไลท์ด้วยครับเน็ตผู้กระชากทุกอย่างไปสวยเฮ้ย Oh, no joy this time. จุ๊บ I think we're about to see a Right, frenetic finish. No half. โอ้โหจบไป And that is it. The referee has GG seen ครับ enough. ผม GG ค Terrific รับ contest. It Đi really học might have đuổi tipped quá. either way. The Cà margins phê were thì gắn tiny. to à? Just a goal in Ồ it. hổ. But that was enough. David Villa đúng không? picking up the man of the match award. Đúng không? And no surprise there. Học How cùng would lại you đi. summarise what we've seen today then, 5 Jim? แล้วว่ะ Well, that was a เพื่อน hard-fought win with a defensive masterclass. Giờ bung They đi cho backed về up their Gia goal nè. with Với a gì mà. resilience that was first เฮียจาน class. เลยเหรอวะ So many ถ้าเปิด thanks เฮีย to จาน Jim ต้อง Beglin. เปิด That's all เสีย we ง have ซิริให้ time สักนิด for. เถอะวะ Good น้องนิ evening ว to you. โอ้โหกลับมาในรอบ9วันนะเปิดเสียงซิริกำลังใจพี่สักนิดรับรองเลยว่ายานโคเลอร์มาแน่น้องชายเอาแค่นั้นเลยบอกตรงยานโคเลอร์ยังไม่ดูแพ็คเลยนะหรือว่าจัดสัก100ดีเล่นแผนอะไรเหรอครับแผน4132ครับหรือไปจัดดิเดี๋ยวจะไปมีอยู่100นึงว่ะจะออกวะมีอยู่100นึงอ่ะตอนนี้ขอบคุณไลค์ด้วยจ้าจะออกเลยเนาะ อยากเจอว่าจากปีศาจเสื้อขาว อยากเจอว่าโอ้โหพี่ชายเสือขาวแป๊บนึงชื่ออะไรนะชื่ออะไรเดี๋ยวสร้างให้น้องชายขอบคุณโดเนทครับเอ้ยคืนนี้ต้องไปเก็บไอ้นี่แหละอีเวนต์50 ทองไหนเอาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้แค่รุกรอแป๊บนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าตัวเนี้ยนุนเยสอะ99เพื่อนแต่เสียดายกิริตไม่99นะถ้ากิริต99น่าจะชอบจัดเลยว่ะแต่ละตัวหลุยส์คอสตาสัก100ได้ไหมไม่เอาดีกว่าเก็บไว้เปิดแพ็คเขียวดีกว่าเปิดทำไมแพ็คเนี้ยมารุกอยากเจอรุกว่ะมาดูขอบคุณคุณประทีด้วยกดติดตามเ
เก่งจริงเปล่ามาฟับเล่นด้วยได้ครับแต่ไม่จองให้นะถ้าต้องแย่งเข้านะครับหรือว่าถ้าจองก็โดเนทลิงก์หน้าโปรได้ครับสำหรับหนุนเพจเนาะนะครับเดี๋ยวจองคิวให้มาเข้ามาโหลดนะถ้าไม่จองก็รอเล่นเลยครับแย่งเข้าทุกช่องทางมาหรือว่าจะโดเนทกำลังใจลิงก์อยู่หน้าโปร5 บาทสนับสนุนค่าเน็ตได้มาดิรุกแมทรูมเซตติ้งเข้าไม่ได้เหรอทำไมเข้าไม่ได้อ๋อมีคนเข้าเอาออกก่อนยังให้ปีศาจก่อนดิปีศาจบอกไปฝึกมาว่ะจริงว่าอยากลองว่ะเองจะยัดเยียดไร้พ่ายให้นะเอาดิเอาโอเค6 นาทีนะอารมณ์แรงนะชอบเล่นแรง1 2 7 6 9 0 5มาดิคือมันยัง L0 เนี่ยตอนเนี้ยเอ้าไหนอะไม่ได้อ่ะเรียกมาใหม่ดิทำไมเขาไม่ได้หรือต้องไปเข้าวันนู้นเหรอต้องสงสัยต้องไปเข้าอีกอันนึงอันนั้นมันคนละอันเหรอทำไมมันคนละอันนะทำไมมันคนละอันวะบอกได้ไหมมันก็สร้างห้องเหมือนกันนะมันพิเศษยังไงห้องนั้นมันพิเศษยังไงวะไอทรายแมทตรงนั้นอะเห็นมันก็เหมือนกันอยู่นะมาครับโอ้เต็มว่ะกับเปรี้ยมาดิอย่าแย่งเข้าครับผมอย่าแย่งเข้าขอร้องมาแล้วเดวิดเบคแฮมโอ้โหฟิตสวยดิหวานเจี๊ยบดิมาดิแอลเนี่ยยังไม่เจอกับความพ่ายแพ้นะครับถูกขอบคุณไลค์ด้วยครับขอบคุณติดตามครับผมตึงน่าจะตึงจัดอ่ะยังไม่แพ้น่าจะแพ้เกมนี้ว่าดูทรงแล้วได้ข่าวว่าฝึกมาเยอะจริงปะหรือว่าผมจะเก็บวินต่อโอ้โหเห็นลูกศรอย่างนี้นี่คือชื่นใจอ่ะโอ้ยหลัง3หรอโอ้ยปาวาลูกชอด้วยเอาเรื่องนะเนี่ยปาวาล่างเซนเตอร์กับลูกชอล่างเซนเตอร์ด้วยไม่เอาทิมเบอร์ลงมาด้วยเลยล่ะถ้างั้นเอาเดลิกออกไปอ่ะโอ้ยเดมเบลลี่99ว่ะตัวนี้จริงเหรอไอเดมเบลลี่ตัวนี้99เหรอไม่เคยเห็นเลยว่ะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นตัวนี้นะเนี่ยเดมเบลลี่ตัวเนี้ย99เลยเหรอเดือดจังฟิลโฟล่างนี้มัน99อยู่แล้วครับเอ้ยตัวสวยจัดเล่นทุกวันโหดจัดจริงอ่ะมาดิขอบคุณนิวด้วยครับกดติดตาม thank you ครับดีครับสวัสดีคุณซีนาด้วยพี่มีกาซิยานล่างเสื้อส้มกาซิยานล่างเสื้อส้มไม่มีนะตัวสเปนเสื้อส้มไหนอ๋อเสื้อส้มมันลิดปะมัน101มาตัวนั้นไม่มีแต่กาซิยานเสื้อดำAnd it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable, the conditions do bring shots! Goal! Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early. เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย Simplicity itself. Well, it's pretty telling on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space. But I think you have to give credit where it's due, and it was a brilliant setup and finish. เฮ้ยเกินไป
เฮ้ยเล่นทุกวันเห็นผลวะเฮ้ยเราไม่เล่นมา9 วันไงมันก็ต้องต่างกันหน่อยเหรอวะมาดิมาดิเฮ้ยโอ้โหจานเฮ้ยมาเฮ้ยโดนดีครับโดนอีกครับลูกเดียวเฮ้ยแหลกไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยโอ้โหอยากเล่นด้วยรอแย่งเข้าเลยครับหรือไม่ก็สมัครซัพพอร์ตครับผมปั่นไม่มีคำว่าโค้ง That's just literally playing into his hands. เอ้ย Sends it forward. มาดิ Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. อยากให้พี่จัดฟูตำนานโอ้โหฟูตำนานเลยไม่ได้อัพเลยมั้งฟูตำนานออกจานสวย17 นาทีแค่1 ลูกไม่ใช่ประเด็นขอบคุณไลค์ครับลูก1-1มาเมื่อไหร่นั่นแหละโดนบอกเลยแต่หาโอกาสยิงหน่อยเงียบแป๊บออกไปจานมาโอกาสยิงลูกเดียวทำไมจะหาไม่ได้ขอบคุณไลค์ครับมาครับโรเบอร์ตัวนายรอแล้วครับนี่ไงอุ้ยเอ้ยมีเลี่ยมเหรอไม่ออกด้วยประเด็นเฮ้ยโอ้โหIt's a decent chance to counter attack. Well, it looked promising for a moment. เดือดฝั่งเรานี่แหละ It came to nothing. ผมมีฟูลหัดอ่ะ Little doubt, that is a foul. ถ้าเมื่อกี้เบคแฮมมันจิ้มได้นะที่รีวิวประตูที่คิดว่าเหนียวที่สุดหน่อยก็ปีเตอร์เช็คไงกับปีเตอร์ชาไมเคิลครับ2 คนใครก็ได้2 คนนี้พี่ครับ LMF ที่เปิดดีๆมีใครบ้างขอตัวที่เขาติดไงเขาติดโน1เลยกับแม็กนิวที่เห็นอยู่นะRight card. จานอุ้ย Dembele มันมาแนวเล่นแรงว่ะปีศาจมาแนวเล่นแรง was in no mood for any of that เล่นแรง Good read needed to be Bellingham พี่ลองแผนทีมชาติไทยอ่ะแผนอะไรอ่ะทีมชาติไทยระบบไหนโอ้มันเอาเยอะว่ะAnd it's De Bruyne. เฮ้ยมันเอาเยอะ That has knocked out the danger. Alexander-Arnold. Now the counter. มันเอาเยอะโอ้โหทำไมไม่เก่งตัวกลาง interception. Dembele โดนไปดิ hurtling down that right flank. สวนไปก่อน It's a pretty loose pass. จ่ายอย่างนี้ออกยกทุดแผ่นหน้าAnd no, that is pretty much the end of that. ไปหักทีนึงโอ้โหมันยังเซฟอ่ะโอ้โห There is the half-time whistle. So the end of the first half, both teams have had their moments. มาแล้วครับทับเล่นเปล่าน้องเกมหน้าเลยซัพพอร์ตอย่าเล่นสมัครซัพพอร์ตได้เลยครับ And that is for stayed a bit at the break. 1-0. จ่อพี่ยัง Not เซ the ฟ most convincing of displays. They can certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, build up their confidence, and not rush into mistakes. เนมาด้วยมาสวัสดีจูดด้วยมาครับทับเล่นเป้าน้องดีครับจ้าสวัสดีกีรติครับมา And the second half gets underway. ไปก่อน Belgium need to get the balance right to sort this out. โอ้โหเกือบไปอยากเจอเอโต้ก็มาก่อนโดนยิงไปก่อนเจอตรงเอโต้โดนยิงไปก่อนไปโอ้โหเสียบโคตรแม่นอ่ะ
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now. เล่นเหรอได้เกมหน้าเลยครับน้องโอ้โหโคตรแม่นนะเดลิกมาเกือบยัง1-1 เว้ย And that has added a whole new complexion to the game. Yeah, it's a very good contest with two very good sides, and with such great individual talent on show, it could go either way. เฮ้ยอย่าบอกว่า Dembele's delivery. อย่าบอกว่า2เลยไปแล้วครับผมเนย์มาร์ Sharp little ball here. นี่ He is through here. Oh, he's got a sight of goal. แล้วก็ถวายพานนี่ครับ Oh, he's quite the pro. สายไหนสายไปแล้วหรือเปล่าน้องชาย2-1แล้วครับสมัครซับวันละ3 บาทครับผมมีใจประมาณ90ครับผมเดือนนึงเล่นได้ทุกวันนะเข้ามาเล่นทุกวันมีกลุ่มให้คุยนะมีกลุ่มเล่นกันหาผู้หาคลิปครับคุยตรงคุยทีมก็ว่าถ้ามีคอนเทนต์สมัครที่เป็นโล่เลยครับน้องชู That's just as the manager would have seen it. An impact sub. อันนี้เฮ้ยมันเอาเรื่องจริงๆ3 ไปลุงนี่3 ไปดิ3 ไป3 ไปน้อง3 ไปน้องอยากสมัครมาทางนี้เลย FB เลยน้อง FB เลยใครนะพี่อยู่ทีมอะไรหมายถึงอะไรวะโดนเลยมั้งสมัครเลยน้องมีชื่อเขียวใช่วันละ3 บาทคือมันเป็นรายเดือนไงเฉลี่ยแล้ววันละ3 บาทครับสมัครได้ด้วยสนับสนุนเพจไปด้วยครับแล้วก็เล่นได้ทุกวันนะเข้ามาเล่นได้ทุกวันครับเล่นได้ทุกวันเข้ามาขอแค่บอกไว้เล่นผมพร้อมที่จะเจอแต่ถ้าไม่มาก็เล่นกับคุณดูเฮ้ยผมฟาวเหรอ And the keeper has reacted superbly there. Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with. มาจวบโอ้โหไม่ดูมินิเก้เหมาะสำรองจริงว่ะไม่คิดผิดแหละอ๋อสายเปิดเหรอไอยูเว่ไงขอติดกับแม็กนิวอยู่เอเวอร์ตันนะลอง2 ตัวนี้ก่อนตัวอื่นเข้าไปพิงบอลพิงบอลไม่มีรายวันจานไม่มีรายวันจานไม่มีรายวันครับผม And it has to be said, an absolute gift. เฮ้ยโปรอะไร And with that, the hat-trick is complete. นี่มาเวีย Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal. What a display! What a player! ใส่อารมณ์ดีมาให้จบเล่น No question, that's a foul. มาดิอย่างนี้ครับเขียนต่อเลยวินต่อเดี๋ยวยิงโชว์อ่ะไม่เซฟด้วยอ่ะไม่เซฟเลยยิงไปไม่เซฟเลยนี่ไงปล่อยให้ยิงนะสิทธิพลบอกหัวร้อนไปแล้วไม่หรอกครับเล่นกันสนุกโดนไปดีMaldini did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. That appeared to be an inevitable outcome. ดีครับท็อปไปไหนมาคิดถึงนี่โอ้โหแล้วตึงไงขอบคุณโดครับผมใครวะเนี่ยใครวะไม่เห็นวะไปไหนมาอ๋อมอสเหรอโอ้โหทำงานมอสไม่มาในกลุ่มมันเชิญไม่ได้ของมอสหายไป9 วันนะมอสไอ้หนีโอ้โหหวานเจี๊ยบไหนบอกไปฝึกมาเลยวะ Well, they're very much the better team at the moment, Pete. ไปเดือดซะแล้ว
And the ไปเดือด referee แต่ has แล้ว shown him a yellow card. ไปเดือดแต่แล้วสมัครซัพพอร์เตอร์ได้เลยครับสนับสนุนเพจไม่ได้เจอนานสวัสดีแชร์กรน้องชายไม่ได้เจอนานขอบคุณกิติพงศ์ครับกดติดตามเหลือโรแบร์ปีแลสขอบคุณมอสครับผมโดนนี่70แล้วโอ้โหเดือนนี้เอาแล้วหลอดเริ่มมาแล้วครับผมเดือนนี้หายไป9วันจักรยานอากาศเฉยเอาดิ stood his ground strongly. เอาดิมาดิ Threads one in. He's in plenty of space here. Oh, he's trying to skip past his man. มาดินี่ไง Look at the space here. ถ้าเทิร์นผ่านนะ Beckham gets it back. บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอีกอะขอบคุณคุณหมู่บ้านครับอย่างหนึ่งแต่ไม่เคยทันสมัครซับทันทุกวันน้อง Alexander-Arnold. Beckham. แล้วก็Last ditch defending, but that'll do. โอ้โห Foden over to the แล้ว left. สวนว่ะ And it's Perez. โรเบร์ตปิเรสโดนไปดิ Kaka. ไปก่อนดิ Neymar แทงไปดิ aimed beyond the Batin. defence. He's got away. ดับเบิลทัช it's หนี opened up. Now the แล้วก็ finish. ไปดิ And it's in. แล้วก็ไปดิ And it adds further to a heavily Ôi one-sided trời scoreline. ơi. This is getting punishing. ก็ขอบคุณไลค์ด้วยครับมาดิ Look, all they Đã want to bên hear đá bên right thì now đi. is the final whistle. They've been โอ้โห humiliated. สำรองคือสำคัญของจริง คือมันเกินไปว่าสำรองอ่ะรู้งี้เปลี่ยนนานแล้ว It's become a case of men against boys. มาดิโอ้โห Now that's well เผลอ seen มีเม็ด too. 7เผลอมีเม็ด7 Oh, super find. Ui, He's left his Chan. man. โอ้โหโดน Well, บอ now ล it's a race for the ball. โอ้โห And that will be the อะไร final act. อะไร Belgium น้อง have done it in ปั่นโค้งทั้ง dramatic เกม fashion. A massive test of character, and they อัพมาเลย passed เนาะ it โอ้ with โหลูก flying นี้เก่งแฮต colours. ทริกอะครับ A เสือ truly outstanding comeback by เสื้ any อ measure. ขาวปีศาจ Rummenigge แฮตทริก happy อะ to bask in the what we've seen. Well, at the moment, Peter, if you Tông want bên an hụt quả outfit lắm. to win on the โอ้ road, โห I'd pick ไล่ this พ่าย lot. 8 เกม Thoroughly ติดครับตอน professional and นี้ครับ disciplined. ใครก็หยุดไม่ Well, อยู่ thanks เล to ยน้อง Jim. ทับเข้ามา We เลยน้อ both ง wish you a very good evening. GG ครับผม GG ครับคิวเยอะเปล่ายังอยู่มอสไม่กดยิงทั้งเกมเนี่ยครับโอ้โหไม่กดยิงทั้งเกมแล้วมันจะยิงยังไงมาดิไอทับอยู่ปะเนี่ยอยากเล่นรอแย่งเข้าเลยครับเดี๋ยวเล่นกับซับแป๊บนึงนะรอก่อนเล่นกับซับแป๊บซับมาอยู่ผมบอกแล้วกดซับคือเข้ามาได้เล่นเลยนะแต่ถ้าซับไม่มาผมก็เล่นกับคนดูนี่แหละแต่พอซับมาเนาะเราก็ต้องเล่นกับซับหน่อยครับไอ้ทับอยู่ปะเนี่ยแต่ผมไม่ได้ล็อกให้นะคุณบีนะอยู่ท้าเล่นเลยเปล่ามาดิน้องเดี๋ยวพี่สร้างให้โอ้โหอย่าบอกว่าเมื่อกี้ยิงไปเยอะเกมนี้ไม่ได้ยิงนี่ฮาเลยนะ มาอีกตาเมื่อกี้อ่อนให้ โอ้โหทับหยุดก่อนน้องรู้กันเลขเดิมเปล่าเดี๋ยวไปตบปีศาจก่อนทับรอพี่ก่อนน้องรอพี่ก่อนเลขเดิมเปล่ามามันคาใจย่ะมาดิรีวิวรหัสเหรอโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับรู้มือมาดิไม่เหรอเอาท่านมาตั้งใจเลยนะสงสัยได้ยืดสถิติว่ะทับรอเลยพี่ยืดสถิติให้น้องเอาเป็นแบบโอ้โหนี่มัน8เกมแล้วนะถ้าเก็บเกมนี้ก็9เกมอ้าวฟิตอย่างนี้ก็หวานดิรีวิวแผนไทยโอ้ถ้าเป็นหน้าเดี่ยวไม่ค่อยอยากเล่นเลยว่ะคุณสิทธิพจน์สิทธิพล
พ้แล้วอย่าร้องมาดีก็ถ้าแพ้ก็1-1อ่ะถ้าแพ้ก็1-1อ่ะงั้นไม่เสียหายนะเกมนี้ขอบคุณไลค์ด้วยครับจริงปะตอนนี้พี่มีฟูลเลยบ้างโอ้หลายฟูลอยู่แต่ไม่ค่อยเล่นครับเล่นแต่ริเวอร์ซะส่วนใหญ่ขอบคุณคุณแม็กซิโมถ้าแพ้ก็1-1ไงเขานับเป็นเกมไงชุดเดิมอีกอะมาต้องพูดเยอะเอาเลยมาทับรอเลยน้องเกมหน้าจวบจ้าบขอบคุณติดตามครับลองดูมันหน้าเดี่ยวกับปีกต่ำใช่ไหมผมไม่ค่อยเล่นอย่างนั้นเลยมันเหมือนแข่งอาร์เซนอลไหมเมื่อก่อนเปลี่ยนประตูแล้วดีด้าเข้ามาเดี๋ยวแต่ดีด้าเนี่ยดีด้าเฉยดีด้ามาดิจะเล่นนะเอาจริงนะจ่อบอลถึงว่าเอ้ยเน้นชัวร์จริง Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game. It looks like a big game. Mind you, they all do at this ground. พี่โอ้โหมันไม่ดักได้ยังWell, if you did just miss it, we are up and running already. แล้วปล่อยรอดดัก2ตัว Robertson did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. David Villa gets through on his own.There's the shot. เกือบไม่เข้าไง Well, once more, it's him. And we can't be surprised because his instinct for doing this is อยากเล่น incredible. รอแย่งเข้าเลยมุนฟาริสหรือไม่ก็โดเนทจองห้องได้เลยครับสำหรับหนุนเพจ50 บาทครับลิงก์หน้าโพสต์นะครับแค่หน้าเจนนะพี่ของจริง Well, it's pretty damning on the part of that defense Peter that he was allowed so much time and space. But I think you have to give credit where it's due. And it was a brilliant setup and finish.Manchester United trail at this early stage. How will they respond? And it's played forward. Well, the run has been sold a little bit short there. Quality deserted them when they really needed it. เล่นแรงโพดไปแล้วครับเบคแฮม Spread neatly. ฉกมา That was never going to make it. สายเคลียร์ And he's there to get it away. เล่นแรงโพดPavard producing a good steal there, showing a good level of alertness. And it's Perez. Oh, now here's an interesting matchup. โดนนะ It is clear to see that he is not at all happy. โดนนะโดนหลอกนะ A bit more oomph to reach its target. โดนหลอกนะเข้าพวดโดนหลอกนะมาดิtoo much weight on the pass. อย่าลืมดูจังรอยิ่งเข้าเลยคุณนิจิกรหรือไม่ก็กดซัพพอร์เตอร์สนับสนุนเพจได้ครับเฉลี่ยวันละ3 บาทครับเล่นได้ทุกวันเลยมาเด้ Dembele tries making a foray down the right. ผิวเหรอloose pass and they could be in. And he's looking at the referee. รอยิ่งเข้าเลยครับถ้าอยากเล่นคุณฟาริสหรือไม่ก็จองลิงก์หน้าโพได้ครับ Pinches it off him. Looking for the runner. มาดิชื่อเกม efootball ครับผม David Villa. That's pretty clear. It is a foul. โอ้โหฟรีแต่ต้องแย่งเข้านะเสียบหมดไม่สนลูกใคร มาดิจุกู้จังหวะเขาเรียกว่าอะไรนะจังหวะอะไรนะเขาเรียกจังหวะอะไรเลยวะ Probably be looking to play it square from here. อาโนหลุดนะอย่างนั้นนะเพื่ออะไรเนี่ย Said about that pass the better. ผมทำอะไรลงไปเนี่ย Foden gets it clear. Interesting ball. เสา2แล้ว2ไงสวัสดีครับผมสวัสดีกิตติศักดิ์สิทธิ์สนัยด้วยมาสิกระชากบอลยังไงไม่ให้โดนเบียดครับโอ้โหกระชากบอลยังไงผมว่าเล่นได้ดีกว่ากับบางบอลไม่โดนเบียดถ้าว่างๆก็กระชากดีกว่า So that's 2 now without reply.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out. Surely they'll manage one or the other. ล้ำว่ะเล่นด้วยรอแย่งเข้าเลยครับ อยากโดนตบนั่นแหละยอเล่นเข้าเลยครับ เล่นกับคนดู That is good pressure, just hounded him off it. เดี๋ยวสวยครับนี่เอาให้อุ่น Alexander-Arnold เอาให้อุ่นเฮ้ยหมดสักก้อน There is the half-time whistle. What have we learned from the first 45 minutes? Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position. So why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength? Belgium in control at half-time, 2-0. ดีครับสวัสดี SR4 สวัสดีครับผมนี่คือ2เกม 8-1 ไปไหนลุมมาและเนมาให้ด้วยมาดิเสียอะไรครับผมรอแย่งเข้าเลยครับไม่เสียอะไรทั้งสิ้นอยากเล่นด้วยรอไปเลยครับแต่ถ้าซับมาเล่นกับซับก่อนครับดูทีมด้วยเปซิโดมาเหอะเปซิโดมาเถอะเปซิโดเนี่ยเดี๋ยวเกมหน้าเล่นกับซับก่อนบีมาเฮ้ยปีแรกนะผมปีแรกไปแล้วครับเอาโอ้โหเฮ้ยไม่จุดจุดโอเคก็คิดว่าจะไม่จุดเลยโอ้โหขนาดนี้จุดไหมอ่อนแอจังโอ้โหมันก็ต้องล้มดิวะเสียบขนาดนั้นโอ้ไม่จุดว่ะ Well, to be honest, he thrives on this type of opportunity. Training ground rehearsals make him. Loose ball now. There's a chase on to retrieve it. Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line. Very impressive. ถูกที่ด้วยไปลูก3ยังไม่มา Robertson แต่นี่คือเตือนแล้วไง Rijkaard เตือนของจริง Played out to the left flank Gets away from his opponents ลุม Now here's the มาดิ3ไปอยู่นครครับผมฝากบอกก่อนให้แต่ใจเริ่มวันขาแทบหัก Well, we've seen the hunger to win back and the focus to make it count. โปทำไมอะไรโปอะไรโอ้โหลูมินิเก้ขนาดนี้มันก็ไม่โปแล้วไม่โปแล้ว That's just as the manager would have seen it. An impact sub. ปั๊บฟูบ Belgium find a position of real strength now. ถ้ามันส่งตัวไกลนะรู้เรื่องโดนดีเนต้าน่ะเฮ้ยนอนไปแล้วอ่ะนี่ไงโอ้โหนักเตะนี่ฮะนักเตะนี่คือแบบระบบเหมือนกันใช้โค้ชไอ้ชื่ออะไรแล้ววะManchester United with their first corner, the first in the game for either side actually. มาโค้ชอินเตอร์อ่ะเฮ้ยโดนเฮ้ยโอ้โหโดนจริงลุมตัวจริงมีซุปเปอร์ซับเลย2ตัวนี้เจอก็ไล่ทันมาดิไล่ทันดิตอนนี้สกอร์รวมก็เท่าไหร่นะก็9-2นะสกอร์รวม9-2นะมาดิสกอร์รวม9-2นะมีเวลาให้ยิงด้วยนะประเด็นไปดิExcellent interception. He can get that clear. ไม่สนเสียบไว้ก่อนเรียวจริงนี่โดนไขว้เป็นไง Van Basten. Beckham. If they want to counter, they could do with more speed.
อ้าว Good purposeful โอ้ running โห this. And a header. นี่ไง Sticks it away. 10 ไปสองเกม10 ลูกไป12 ไป What a super header. 10-2 โอเคดีใจ Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle. But that was beautifully met. It โอ้โห really คืน was. หลังแล้วดีด้ามา Belgium ดีด้าก็ have มา a 3-goal lead. Here's It's Katuk, just too Katuk. easy. อ้าว And back to the goalkeeper. นี่ De Go Bruyne up. pulls off an exemplary piece of defending. เริ่มแล้ว Ah, good steal. Oi. He just read it. Beckham, ไป Kaká. แล้วก็โอ้ยโอ้โหซุปเปอร์เซฟโอ้โหจูดเกินจูดเอง The ก็ pass เกิน is ไปว่ะ intercepted. That pass has been well intercepted. ส่งไม่ตรงอันนี้ A lot of space here, Right, a real Mbappe. opportunity. They need to play Ah. this quicker in transitions Oi, like oh. this. That's an Oh, untidy oh. challenge. Free kick given. The ref's been lenient here. Oh, I doubt he'll get Jan too many Pao more làm chances. มันหลุดไปแล้วเป่าทำไมวะ Neymar. Tries a โอ้โห shot. ยังติดอีกเหรอโอ้โหเล่นคนแล้วคุณไอซ์บอกโอ้โหยิงไปติดบล็อกอีก A moment to try and Look, place yeah. the cherry on the Phản cake. บาเทนอู้ They want to be quick to recover this. And the โอ้โห shot. ยิงติดฝั่งเดียวอันนี้ แล้วก็หมดเลยเป้าหม่งคืนให้ด้วย And they'll start all over again with the goalkeeper. ได้สักเพลย์หนึ่งวะ Aimed beyond the defence. Now it's Beckham. Challenged. Oh, that's a foul in a dangerous area. There could be trouble here. But for now, the referee is วัน keeping ไป his คน cards in ไม่ his ไป pocket. ว่ะเกินโอ้โหให้ได้ So เกิด who เถ is the อะ target now? He's having a look at what's ช่อง available. นั้นได้ปะเฮ้ย Rummenigge. Great Oi. position here. Great. เฮ้ย5 ไปที่ Really well taken goal. อื้อหือ Over the hills and far away. บาเทนบอกไม่ต้อง No catching them now. What a great header. Got plenty on that. ลูกนี้ Yeah, ยัง he ได้ makes อะคิด those ดูดิ runs with great Yeah, skill slight and a E. ghost-like arrival to get เฮ้ย his สอง head to นัด the 11 ลู ball. กกันนะเว้ย It's become a จบไป case of men against โอเค boys. จีครับผม ใช้มุมกล้องอัน Added ที่2 time ค is รับผม up, and Oi, there and this goes the time. whistle. Belgium comfortable เล่นเสียบ winners. แบบนี้ไป A โกรธใครมา virtuoso display, ไปโกรธใคร utterly มาวะ one-sided. มาลงที่ Rummenigge ฉัน claiming the นะ man of the match award, and there GG is ครับผม very little room for มา argument. น้องทัพมาครับผมน้องชาย คือกระจายอะเมื่อกี้ยิงยังไงก็เข้าอ่ะ2 เกมเนี้ยยิงยังไงก็เข้าอ่ะดูทรงหัวไม่เฉยคุณฟุกมาทับมาน้องชายเอ้ยเดี๋ยวเพิ่มสถิติก่อนเอาโห8 แล้ว8ว่ะบายครับพี่เมสซี่ก็สุ่มไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวออกเมสซี่อ่ะจีเราเฮฮากันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่เอ้ยเมสซี่ออกอย่างได้ตัวไหนไปแล้ววะผมขอดูเป้ทีครับอยากรู้ว่าควรเพิ่มสกิลเป้ผมไม่ได้เล่นครับเป้ผมไม่ได้เล่นในบัปเป้ครับบัปเป้ผมไม่ได้เล่นนะตัวจริงไม่ติดเลยบัปเป้ของผมอะบัปเป้ผมไม่เล่นนะมุมกล้องอันที่3นะบอกอีกรอบหนึ่งเกียนจัดทับมาน้องมาเทคุณแทนใจเย็นเด้อเดี๋ยวให้ซับเด้อขอบคุณคุณเมลอนครับ
มาขอบคุณไลค์ด้วยจ้าคุณมินด้วยคุณมินใจเย็นคุณมินทับชื่ออะไรแล้ววะทับเปลี่ยนชื่อยังวะไม่ได้เล่นจำไม่ได้แล้ว9 วันเนี่ยมาแป๊บนึงขอบคุณไลค์จ้าOx AOC นี่แหละมาขอบคุณติดตามครับตอนนี้คือ10 แมตช์เข้าไปแล้วนะครับผม10 แมตช์เข้าไปแล้วได้เลยรอแย่งเลยครับผมเกมหน้าคุณดูรอเล่นเลยครับผมเกมหน้ามาหรือว่าจะสนับสนุนโดนลงนี้กันได้นะครับขอบคุณมากทุกการสนับสนุนโอ้โหทีมมันตึงจริงอย่างชอบเลยว่ะบุสเกต98ด้วยนี่ถ้าบุสเกต99นี่คือสวยจัดเลยนะแบ็คเขานี่คือสุดว่ะแบ็คเขานี่คือสุดนะจับอาโนกับดิมาโก้มายืนด้วยคือกะแบบคอสหัวแตกเลยดิขอบคุณไลค์ครับน่าจะคอสหัวแตกอะดูทรงนะจะอะไรขนาดนั้นวะ Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. เฮ้ยไม่หลุดนะอาการอย่างนี้สงสัยจะปลิวใส่น้องแบงค์ด้วย1-1อะไรเสมออ่ะ1-1อ่ะพี่แผนทีมไรโอ้โหจำชื่อทีมไม่ได้แล้ววะมันหายไปไหนวะทับไปไหนอะน้องอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเฟซกลุ่มก็ไม่ตอบทับน้องหรือว่าเซิร์ฟแหลกอาการมันเป็นยังไงทับอยู่ปะเนี่ยเป็นไงวะทำไมออกวะเอาโอเคครับเดี๋ยวทับค่อยเกมหน้าแล้วกันน่าจะมีปัญหาอยู่มาครับใครเข้ามาจัดมารอบคุณดูปรับ5ปรับฟีดได้แล้วมา let's go เข้ามาเลยครับมาแล้วครับอาการมันลุกทับรอเกมหน้าเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวันนี้พี่มาเล่นเนาะสวยครับเฮ้ยนากามูระปะเนี่ยคนเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่นากามูระแหละคนเนี้ยนากามูระมาใครได้เข้ามาก็เต็มที่ครับผมเต็มที่เล่นให้หนุกอย่าไปทรงอย่าไปซี่ครับน่าจะจับติดแล้วแหละครอฟรอยานโคเลอร์ขอบคุณติดตามด้วยครับนี่มันแผนอุ้ยเดนิสซาการียาเอาแล้วตัวนี้นี่ได้ข่าวว่าโหดจ้ะไม่ทันเหรอไม่ทันไม่เป็นไรขอให้ทันครับขอให้ทัน
ยังมีเวลาอยู่เสมอเมื่อกี้ไม่ได้เล่นกับซับนะซับข้ามไปเกมหน้านะเพราะว่าเกมนี้คนดูมาขั้นแทนแล้วกัน Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, there's been a terrific atmosphere here. There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience. It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates, but regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead. นี่ This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibels spared in this collective chorus. The action has already started. And it's Salah. จ่ายเป้าเฮ้ยผมโดนดีนะบล็อกได้โอ้โหเราตะโรดตัวนี้มีสิทธิ์เสาสองนี่ขอบคุณไลค์ครับ And we have our very first corner. สถิติเกมนี้ดูทรงแล้วจะรอดไหมเนาะHe'll try from จะรอด distance. ไหมเนาะ And now they can spring out of defence. โอ้โห It's taken out. That'll be a foul. โอ้เต็มเหนียว Just a talking to, I think. Yes, it is. ก็เท้าเกือบหักอ่ะพวกนี้โอ้โหหักกลับแต่ไม่ได้กลับแน่นจริง Rijkaard. A real chance if he can get through. แล้วก็ปั่นโอ้ยปั่นไม่ดีเอง Keeper pulls up a fine save. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage. Rafael Leao. He's found a โอ้ way เลอานี่ past. เป็นเลอาเบสนะเนี่ย Decent progress down the left. Zakaria มันก็มีไม่กี่ตัวนี่แหละอะ fiddles it through. Oh, it's inches away from being a really good ball. เนี่ยนิ่งๆไว้ Alexander-Arnold. เดี๋ยว Well seen. Saw that coming. Short changes him with that pass. And it's Van ไปแล้ว Nistelrooy. ครับบิยา He welcomes it โอ้ in. โหแบลดิ And he's there to retrieve it. Robertson. Ribery will not want to lose out here, not against this opponent. ไปพาทัวร์โอ้โหไม่น่าพาเลย Robertson gets into some แล้วก็ space. ยังว่ะราตรีสวัสดิ์สวัสดีหวังด้วยราตรีสวัสดิ์อะไรอีกเนี่ยไวเกินโอ้โหใจโง่เอง And he's only too happy to take that โอ้ back. เพลย์สุดท้ายก็ไม่ได้เล่น And we've reached half-time. As if we needed reminding, no easy games at this Oh, level, Arsenal, and that is proven Arsenal, here. man. Neither side any further forward เด็กปืนนี่มา from where they were 45 minutes ago, but it is far from lethargic, far from slow, highly engaging, but goalless. สูตรเดิม An intriguing half, lacking only in goals. The score 0-0. กองหน้าต้องลงพร้อมบวกสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อขอบคุณมากครับฝากกดใจด้วยนะขอสัก 2,000 ใจแล้วกันเพิ่มไป And the second half gets underway. เฮ้ยลูกเขียน Well, the first half didn't Oh, no, really no. produce the goals we'd have liked. Good hit. Hopefully they've been saved for the second. For โอ้ that พลาด to เอ be the ง case ผ though. มว่าโดน Shot a goal! And that's what you call ลูกเขียนนี่ไม่หอ inspired ดเลยว่ะขอบคุณ goalkeeping. ไลค์ครับ Well, you ฝาก can't กระ ask แท for กใจ much หน่อย more นะ than ครับ that. A difficult moment he พรุ่ง simply นี้จะ had ได้ to มาแบบ deal with. กลับมาแบบเปิด Now it's Van รอบ Basten. คนดูให้ Gets บ่อย away from his opponents. It's Van ๆโอ้ย Basten! ทำไมมันเป็นติด Oh, so close to what would have been a memorable goal. Well, the balance and close control on his run was really sweet. The finish left a sour taste.
Now it's Martinez. Played out towards the right wing. เฮ้ยแอนโทนี Foden. เฮ้ย Steered out wide, but he won't reach that one. เอาแล้วผมว่าโดนแน่ Clear เลย to ว่ะตรง see นี้ that he is not at all happy เล่น with ไม่ that. ดีเลย Oh, that just required a bit more oomph to reach its target. จ่ายบอลคือมั่วซั่วจัด No, that's been intercepted. A real chance to break. Rummenigge. He's found a way through. Alexander-Arnold. ไปปั๊บ Oh, that's sweet, almost telepathic. And that interception was most necessary. Passing nice and neat. เบาดิ Hits โอ้ one. ซุปเปอร์เซฟโอ้โห And the ขอบ keeper คุณนิก passes กี้ the ติดตาม test. ฝากก The ดเข้าใจ keeper นะ really dug out his defence then. A Oh, magnificent effort. ไม่โค้งเกินขอบคุณไลค์ด้วยครับมาโรเบอร์สันเปิดเข้ามุมไปต้องมาแหละลูกนี้ลุมโอ้ Roma can start a counter here. ขวาเฮ้ยโอ้โหของจริงว่ะซุปเปอร์ซับของจริงว่ะ And that could well เฮ้ย be ลุ the มของ winner. จริงว่ะโอ้โหซุปเปอร์ซับของจริง Just so calm under pressure, and he Yeah, managed oh, to yeah. fashion a fine finish. Yeah, he Oh, won the that jostle, and it was a very good finish. And I think he'll แล้วดู go วิ่ง away ตัดมา feeling ให้ pretty ว่า good about โร that เบอ one. ร์สันขึ้นโดดอยากเล่นทำไงรอแย่งเข้าเลยครับเนี่ยตาเนี่ยแย่งเข้าไปแล้วครับ Deadlock broken. It's 1-0. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, Right. and he's done it again. ไป Threads one in. Now it's Van Basten. เอาไม่เข้าขอเต็ม Can he อู้ finish? Now who's going to be first to this? Beckham. Rummenigge. 2-2ลุมเฮ้ยบัดอู้ย Oh, and that should have been เปิด two. มาเนี่ย Well, he's clearly แพ้เปิด feeling อะ that he could pretty much have the job done. Dám chặt He vào đi, may dám well chặt. get another chance, you know. ย้ำจัด It's their second corner of the game. โอ้ Towering โห header. Their attempt, just the wrong outcome. It's a little unfortunate. He had a เนี่ย lot of เกมนี้ people แหละ worried บี then. เนี่ยเล่นกับคนดูอยู่เนี่ยเกมนี้ They're avoiding the blatantly obvious by not Oh, getting the mấy ball phòng cười. into the opposition box. That's À, where kịp it lúc has này. to be. Beckham. And it's Van Basten. He's away. Now there's a โอ้ fine โห ball. ซ้าย It's a loose ball. ไอ้ซ้ายไม่ได้ยิงด้วย No, again there's no way through. โอ้โหโดนอื้อหือโอ้โห And จีครับ that's ผม it. What a มา game. มอสเอ้ย End ไม่ใช่ to มอส end, ไอ้ it ทับมา flew เนาะ by, and in the end, Oh, back it there, all boy. came down to ลู just ก the สอง odd นะ goal. มาจีจีครับผม Taking in the accolades, having been named man of the match, Bye. and deservedly so. How do you look back on the game then, Jim? What I most admire about this outfit is the cohesion and the ลูกสอง willingness ไม่ to มาถาม work จริง hard. ขอบคุณติดตามนะครับฝากขอใจหน่อยเด้อเอามากครับได้เปิดคนดูบ่อยๆรอบหน้ามาโอ้ใครวะเนี่ยยังไม่กดออกเลยเข้ามาแหละเองก็ไวเกิน TP เนี่ยไอ้ทับเหรอทับป่ะเดี๋ยวดูทีมมันอาจจะเปลี่ยนชื่อมาทับประสานของมันถ้าให้เดานะโอเคไปเปลี่ยนชื่อมาป่ะจากฮอกเมื่อกี้เป็นทับแล้วมาจำได้จำทีมได้ขอบคุณไลค์ครับมอสอยู่เปล่ามอสต่อเลยนะเพราะเมื่อกี้คนดูขั้นไปแล้วเอาคนดูไปเปิดแล้วเมื่อกี้น่าจะแพ้ไม่ทับก็มอสนี่แหละดูทรงวันนี้เซติไรพ่ายขอบคุณติดตามครับผม thank you มาฝากขอใจหน่อยเด้อขอสัก 5,000 ใจไม่รู้ถึงเปล่าแต่ละวันจัดไปมอสเฮ้ยมอสเสริมทับบ้างปะเนี่ยน่าจะเสริมอยู่นะดูทรงแล้วไม่น่าพลาด
แต่ลูมินิเกลเรื่องจริงว่ะทีมนี้ก็ตึงทีมนี้ชัวบเอาว่ะนี่ถ้าหลุดนี้จบนะมอสเลยนะโอเคนะครับถ้าหลุดอีกอ่ะไม่หลุดว่ะ Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable. Oh, shooting chance! Good run, lovely take, but that is where it stops. It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that. โอ้โหลูกง่ายๆยิงออกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อขอพิกัดชื่อนั้นเลยปีศาจมาสมัครเลยน้องเล่นได้เวลาเกมมาเลยแต่ถ้าจะจองนอกตอนหัวร้อนก็ไม่ว่าชื่อเดียวกันเลย And that's the end of that. It all started well enough. ถามจริงบิย่ายิงไม่เข้าได้เหรอ Threads one in. จบสกอร์ได้แบบปวดหัวเลย Good spot. He's seen the run. Looking to break out here. นี่ดูโอ้ Well, a glitch with the rangefinder there and evident annoyance. Oh, he made it look a bit predictable. อุ้ยโค้งดูโอ้โหความโค้งพี่โค้งเกินบิย่าเบคแฮมยังไม่เปิดโค้งแบบเนี้ยพี่โค้งเกิน I suppose it can happen to anyone. เฮ้ยโคตรโค้งอ่ะโค้งเวอร์จัดอ่ะมันไปโดนตัวไหนมาแล้ววะสมัครตรงไหนข้างคอมเมนต์เลยครับที่เป็นโล่สีเขียว I guess you have to take whatever way it comes and very gratefully. เฮ้ยทับเน็ตพังไหมเนี่ยเอาจริงแต่เมื่อวานที่เราเล่นอุ้ยโอ้โห Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. โอ้โหสวยจัด He's through here. เขาหวายเลยเฮ้ยไม่โดน deals with that comfortably. ถ้าสมัครเดี๋ยวมันจะมีเสียงตึ้งใช่วันละ3 บาทนั่นแหละอยู่เดือนนึงไป Robertson takes control of it and he's on the move. โอ้ยล้ำ And he's cut it out. That's a little off target. Lovely feet. He's tried one. ไม่ได้นับ2ได้ไงวะลุง The keeper has reacted superbly there. Kaka really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was. อยากเห็นดับเบิลทันแล้วปั่นโอ้โหดับเบิลทันแล้วปั่นเหรอใครทำได้วะลิเบอรี่เหรอแต่ลิเบอรี่ผมไม่ใช่ดับเบิลทันเลยพี่มันเป็นสเปเชียลแล้วอะส่วนใหญ่สเปเชียลนะก็นึกว่าต้องไม่เฉลี่ยบอกเฉลี่ยเฉยโอเค And now they can clear their lines. เฮ้ยโอ้โหถ้าโดน Atletico Paranaense can counter promptly here. นะตัวเดียว Kaka สวยเพื่อนหลุดหมดโอ้โหเกือบไป The ball's come loose here. โอ้โห Played up towards the front line. เป็น Oh, ทุ่ good ง read. Well, that pass isn't the best. โอเค That looks a decent ball. ไปสวยอุ้ยโอ้โหวันบิดไอ้ยา Wan-Bissaka with the clearance. มันเหนียวอ่ะมันบิดมันเหนียวอยู่แล้ว And it's Roberto Carlos. Kaka. Belgium looking to pass their way through. จวบ They need to play this quicker in transitions like this. หมดดีกว่า Half-time whistle goes. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0.
That's just been exhilarating, Peter, and leaving everyone wishing for a little bit more. But you'll have one manager now trying to exercise more control, so we can only hope that they go at it again in similar fashion. Belgium head into the dressing room, pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to come during the break. มาเด้ขอบคุณใจครับผมฝากขอหน่อยเด้อ Whistle goes and we start the นี่ second ลูกกี่เรา half. พัฒนามาอยู่ Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it. They could even try to spoil it from here, we'll see. Well seen, saw that coming. And Oh, that interception Ivan was again. most necessary. มันของแท้ว่ะดีครับดี Belgium do appear to have made a half-time ผ่าน change. มาแหละ I'll be fascinated to see how the change now affects their overall strategy. เฮ้ยนี่มา Wan-Bissaka gets across and deals with it. โอ้โหเอ้ยแต่ลุมเก่ง Now it's โอ้ Owen. Belgium have really been terrific at snuffing out the threat. Now for something different. Kaká. โอ้ย Messi. โอ้โห Maldini does really well to win the ball there. Kaká. ชอบ Back เตือน into เล the ย middle. Look at the space. Shapes Oh. the shoots. ลงมาคือยิงอย่างเดียวลูมินิเก้ A 2-goal But lead really and they're ขนาดนี้เลยเหรอครับ firmly in control. เมสซี่นิว Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. โอ้โหซุปเปอร์ซับจริงๆจำได้นิวป่ะขอบคุ So ณใจครับ that's ผม two ฝากขอ now ด้วยนะ without reply. That second goal is such a Ôi, đồn sổng polarizing nè. effect on perspective. Tries a shot. โอ้ลูกเกียร์จับไม่ติดเรียบร้อยยิงทำไมวะเนี่ย 2-0 น่ะ The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish. I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up trumps. พรุ่งนี้มาเปิดคนดูเลย เนี่ยโดนตัดหน้าเข้าไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยมีทางเดียว This is threatening to become a really คือต้อ good งเอาคืน game. Listen, goals change games, and that has changed the เฮ้ whole ยเดี๋ยวดูทรง complexion มี of this 2-2 one. ว่ะ They have the momentum now. Kaká. สวยมา That's what has to be done now. No question about it. They're coming again and again. ออกมาครับ Spot on, Peter. โอ้โหงานหยาบ And here's Messi. งานหยาบแล้วจ่า And ย it's มา been taken straight back. Gets his pass away. He's Nán nhạt had đấy. it. ไปก่อน Atletico Paranaense Sủa. really might just end up kicking สวย themselves after เพื่อ that. น That could well have been it. Rummenigge. อุ้ย And ถ้า he's ผ่านมาก็ heaved คือ it ถ away. วายอ่ะ And he's quick to snatch it back. สวย He's going to be disappointed with that. Belgium Yum. just have to run down the clock. Some really good ball movement. Now that is tidy, really tidy. อู้ดีมาโก Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now. วัดเพลย์นี้แหละครับ แล้วก็เรียบ And the referee brings it to a Liam. close. Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch. Just แค่นี้ one จำไม่ between ได้ them. เดี๋ยวผมไป Rummenigge ดูก่อน claiming the มาบอ man ก of the match award. จำไม่ได้ And จำที there หน้า is จีจี very ครับผ little ม room for ร้อนมาเลย argument. So Jim, how do you reflect on what we've seen? I enjoyed that, Oh, Peter. it's been Both now, teams yeah. went about their work in a really committed manner, 10 and ไปแล้ for me, ว it just always held an ดีครับ interest. ผมเอาวันนี้คือเอาเรื่อง วันนี้คือเอาเรื่องจีครับผมสมัครซัพพอร์ตหรือว่าโดเนทขึ้นจอกำลังใจให้กันได้นะครับ มารอเพื่อนมอสก่อน นี่แหละครับคิวท้ายแล้วอาจารย์มอสโอ้
โอ้โหถ้าแพ้เกมท้ายนี่คือมันจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเสียดายมากเลยนะเว้ยสาทำมาเนี่ยที่ถ้าแพ้เกมนี้นี่คือแบบโอ้โหเลยแต่จานมอสเนี่ยถ้ายันเสมอนี่ได้อยู่นะขอบคุณใจด้วยครับยันเสมอนี่น่าจะมีอยู่เล่นเกมช้านี่ถือว่าบอมนะเดี๋ยวคืนนี้กลับไปอัดคลิปสอบอีกD2กันได้คลิปแล้วสอบD2มาแล้วครับตัวตึงอีกคนขอบคุณไลค์ด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณมากครับเรียกพี่เลยครับไลค์อย่างนี้เจียวเราขึ้น10ชนะเหลือจะเชื่อว่ะหลัก10มาแล้ว10วินเสมอ2แพ้0เอาเรื่องแต่อาจจะแพ้เกมนี้ดูทรงเชื่อละมอสโอเคเดิมเชื่อละมอสเด้อเดิมจริงว่ะเชื่อแล้วเชื่อเลยเชื่อแล้วว่าเดิมนะเดิมจริงไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วนี่เดิมจริงๆเลยนะว่ะมันตัวเดิมจริงไม่ได้เติมเลยนะเนี่ยตัวเก่าๆเลยนะไม่เติมตรงไหนวะเนี่ยไม่น่าจะเติมนะตัวเดิมเลยนะเนี่ยก็ว่าอยู่ตัวเดิมมันคุ้นๆอยู่เดิมทั้งชุดนะเดิมยกแผงก็ว่าอยู่เดิมจริงตัวไม่เติมเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เติมจริงแหละดูทรงแล้วWell, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. And the shot! Now, who's going to be first to this? Oh, fine stop from the keeper. Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A+ grade. And we have our very first corner. Clears it out of harm's way. โอ้โหมงได้แบบน่าสงสารจัดเลยครับ Manchester United can start a counter here. มา Doku โอ้โหเอ้ยโดกูโคตรพิวเลยลูกนี้ขอหน่อยแล้วกันเอาโหเบสแดงขอบคุณครับThe movement so precise, the finish sumptuous. Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other. And it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react. And there's only one word to describe that. Clinical. ให้มันแดงงานดิครับเน็ตมานับหนึ่งก่อนนับหนึ่งเอาเว้ย Belgium get themselves into the lead. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over. นี่ไงโดนไปก่อนOh, it's come loose. Doku. เอ้าสวยดิ Busquets. โอ้ยยกอย่างนี้ยกอย่างนี้เคลียร์ครับ A reprieve, albeit perhaps momentary. Busquets gives his colleague a guilty look. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. เสาสอง Looking to go deep. Expertly cut out. Really nicely done. โอ้โหวาโนของแท้ Gets his pass away.
เปิดอย่างเดียวเบคแฮมเปิดอย่างเดียวใช่เน็ตมันแดงAnd it's Beckham with the cross. Nice interception, well timed. Oh, it looked promising, but the final ball is just not quite right. Yeah, they were looking for a counter attack. Now it's Doku. นี่ Oh, he's felt that, hasn't he? ไปครับ Kaka. And they can counter here. He's left his man. Van Nistelrooy. Out to the left it goes. There will be 1 minute added time. Knocks it out wide. โอ้ยไม่ได้เปิดอีกโอ้โห And it's half time here. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides. At half time, it is 1-0. 1-0 อยู่นะ So your views on the first half? Belgium clearly are benefiting from their homework. They've dealt with anything that's been thrown at them and have been smart on the break. Belgium head into the dressing room, pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to come during the break. มาแล้วตัวโม่ง And the second half gets underway. นี่ Belgium carrying a 1-goal lead. ไป Van Nistelrooy. Now that's well seen too. จ่ายแบบ Shifted upfield. ไม่ต้องลุ้นนะครับ A lot of space here, a real มัน opportunity. นี่ไงนี่อุ้ยโอ้โหดูกู Aims beyond the defence. ได้เปิดว่ะ Oh, that's such a good run. More Climbs up มา big. แล้วครับทักทายครั้งแรก Oh, surely that deserved a ลูก better พี่ของ outcome. จริง Yeah, มา it's ใหม่ครับ very well สวัสดี timed. ครับ The delivery like that with the right amount of pace and whip can be a nightmare to defend against. เดี๋ยวอุ้ยเบคแฮมเน็ตปะ Beckham. And it's Messi. ถึงดิ Oh, a delicate chip through. มาดิ This is the time you need that pace. เผากันดิ Kaka. ใครจะเผาใครมาดิ Beckham. David Villa. He's ใคร got โอ้ the โห shot นี่ away. แม่นเสาซะด้วย Well, he got rid because he was under pressure. นี่แม่นเสาซะด้วย Your impression so far, Jim? I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist Peter in view of the time remaining. He might have a tough call to make now. Rui Costa. มา It's a decent chance to counter-attack. สวย Oh, well played, well sorted out. Passing is crisp and sharp. He's a sharp... Kaka! โอ้ยเบาไป Oh, denied brilliantly. Kaka is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment. Kaka. ไป Played out towards the right Bam. wing. The fullback is in Song. acres of space เฮ้ย here. They may end up with some regret with this tactic, but you have to Yeah. admire their commitment to goals. เจ๋วเฮ้ยพาไปก่อน Looking for options for movement. เจ๋ว Keep calm and carry on. Right, That's the job in a nutshell now. ติดเครื่องนี่ And it's Beckham. เอ้ยโอ้โห Belgium can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think. ไปโอ้โหและจบไง And that will be the final act. แล้วเพิ่มก่อน Belgium by the only goal. Result, no question, the most important thing, ไม่หยุดครับ however ตอ it นนี้ส came. ถิติ Final score 11 วิน 1-0. แล้วเข้าไปแล้ว Ribery picking up the man of the match พี่ครับ award ถ้ามีคน and เอาไป no ที่ชอบครับผ surprise มหรือไม่ there. ก็แนะนำให้อิน After เตอ all ร์ of ครับ that, Jim, what are you ส thinking? วยๆไว้ Well, that was a hard-fought win withความ a อึด defensive นะ masterclass. They backed จะเอา up เอา their ที่ชอบเอา goal ที่ชอบ with พี่ a เคาน์เตอร์นะครับผม resilience แนะ that นำ was ผม first เล่นพี่ class. เคาน์เตอร์โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุก And all แช that ร์ทุก remains ติด for ตาม me ทุกกำลั is งใจ to นะครับเดี๋ยว thank พรุ่ง Jim นี้ Beglin. มา That's เจอ it กัน for ใหม่เด้ us อ tonight. จีจียับ A มอส very good evening to one and all. ไปเด้อ